พุ่นนะฝนมายังบักคักมืดมายังบักคักเลยพี่น้องพูนเห็นบ่ปาดมันสิบตกแหงกับตะโทบ่พี่น้องเบิ้งแม่พูนปาดโอ้ยเตรียมตัวเลยเด้อน้ำจะท่วมเมืองไปเด้อแดด3 มื้อพี่น้องมามื้อนี้แหละโอ้ยฝนกำลังมาแล้วจ้าโอ้พูนพี่น้องเบิ้งเมฆฝุ่นไหลมาเด้